การตั้งค่าผ่านแอปนะครับก็จะเป็นแอป Smart ESS ตัวนี้นะครับคุณสามารถเชื่อมต่อกับโมดูลได้เลยพอคุณกดเข้ามาที่แอปคุณจะเห็นว่าตัวนี้เป็นโมดูลที่คุณเชื่อมต่อนะครับวิธีเชื่อมต่อก็ตามที่ผมเคยนำเสนอไปนะครับพอเชื่อมต่อเสร็จแล้วคุณจะเห็นอุปกรณ์ตัวนี้เขาจะมีเวอร์ชันให้อัปเดตอยู่เรื่อยๆด้วยนะอย่าลืมอัปเดตเวอร์ชันนะครับหลังจากนั้นพอคุณเข้ามาคุณก็จะเห็นรายละเอียดของอุปกรณ์โซลาร์เซลล์ของคุณตามนี้นะครับโดยการตั้งค่าคุณสามารถตั้งค่าแบบที่ผมตั้งค่าได้เลยนะครับวิธีการตั้งค่าคุณก็ edit เข้ามาแก้ไขตามนี้นะครับตรงนี้นะ Control ในหน้าจอนี้ที่คุณเห็นคือแต่ละค่าต่างๆตอนนี้สังเกตดู PV กำลังวัตต์ของโซลาร์เซลล์อยู่ที่698วัตต์นะครับอาจจะดีเลย์ประมาณไม่เกิน5นาทีนะครับการนำเสนอ Data ขึ้นมาผ่านแอปตัวนี้ของเขาดีเลย์นิดหน่อยไม่ใช่เรียลไทม์นะต้องเข้าใจนะครับแล้วก็บริเวณนี้แบตเตอรี่อยู่ที่ 85% จ่ายพลังงานได้ประมาณ652วัตต์อาวนะครับโหลดที่ Hybrid Inverter จ่ายเข้าบ้านก็คือประมาณ235วัตต์นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นไฟที่เข้าบ้านโดยประมาณนะครับก็จะมีค่าต่างๆที่ดูย้อนหลังในตรงนี้นะลองกดดูได้นะครับแต่ปกติผมจะดูค่านี้ที่ผม edit แล้วก็เลือกมาเท่าที่จำเป็นนะครับ edit เลือกออกมาได้ผมโชว์ว่าแบตเตอรี่ของผมอยู่ที่ปัจจุบัน 86% นะครับแล้วก็กระแสชาร์จแบตอยู่ที่ประมาณ30แอมป์ไม่มีดิสชาร์จเพราะว่าตอนนี้แดดแรงเขาเอาจากแผงโซลาร์เซลล์เข้าบ้านโดยตรงเลยให้อุปกรณ์ไฟฟ้าใช้งานแล้วถ้าเกิดว่าเหลือก็จะชาร์จแบตอยู่ที่30แอมป์นะครับแบตเตอรี่อยู่ที่ประมาณ 26.1 โวลต์ตอนนี้นะครับแล้วก็เอาท์พุตไฟเข้าบ้านอยู่ที่ประมาณ240วัตต์นะครับ PV 850วัตต์หรือ 0.85 k วัตต์นั่นเองนะครับโวลต์ของแผงอยู่ที่ 122.8 นะครับในการตั้งค่าเช่นเดียวกับเมื่อสักครู่คุณก็กดที่ตัวขีดแล้วก็มีการตั้งค่าแบบนี้ไอคอนด้านนี้นะครับค่าแรกที่ต้องมาดูนะครับเป็น PV setting ตัวนี้ไม่มีอะไรผมก็ไม่ได้ตั้งค่าอะไรตามนี้เป็นค่า default นะครับแล้วก็ถัดมา grid setting ครับตรงนี้ตามที่เราตั้งเอาไว้อยู่ในเมนูหน้าเครื่องผมเลือกเป็น UPS จริงๆเราตั้งทางนี้ง่ายกว่าก็เลือกเป็น UPS แบบนี้เลยนะครับถัดมา device work setting ครับตัวนี้จะเยอะหน่อยจะให้มีเสียงไหมผมไม่ให้มีเสียงเนี่ย prohibit แปลว่าปิดนะครับ prohibit ก็คือกักกันไม่ให้มีเสียงแล้วก็ถัดมาครับ beep while primary source interrupt ถ้าเกิดว่าไฟบ้านตกจะให้มีเสียงไหมไม่ต้องมีเสียงครับถ้าไฟบ้านตกก็ให้เงียบเหมือนเดิมนะครับถัดมา backlight เปิดไหมผม backlight ผมปิดนะครับถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้งานก็คือปิดนะครับแล้วก็ return to main page โอเคถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้สักพักหนึ่งหรือปล่อยค้างไว้ตั้งค่าไม่เสร็จนะครับแล้วปล่อยค้างเอาไว้เขาจะเด้งกลับไปที่หน้าแรกของจอ LCD หน้าเครื่องนะครับแล้วก็ถัดไป power save mode ครับตัวนี้ enable ครับก็คือถ้าเกิดว่าไม่ได้มีการดึงพลังงานนะครับให้ตัว hybrid inverter เนี่ยเข้าสู่โหมด standby นะครับผมให้ standby นะเขาก็จะจัดการของเขาเองแหละไม่เป็นไรนะครับแล้วก็ถัดมา over temperature auto restart ถ้าเกิดว่าร้อนเกินไปให้ restart ตัว hybrid inverter นะครับแล้วก็ record fault code ให้มีการบันทึกโค้ดแปลกปลอมถ้าเกิดว่ากรณี error หรือเครื่องหมายตกใจขึ้นนะครับแล้วก็ถัดมาเป็น restore default ไม่ครับตัวนี้ก็ยังนะครับถัดมาเป็น battery setting ครับตัวนี้เป็น set bat ก็จะเยอะหน่อยนะครับเซตตามผมเลยก็ได้เมื่อสักครู่อยู่ในเมนูนะครับ charger source priority ก็คือกรณีที่เป็นการชาร์จผมให้ชาร์จจาก solar only ต้องมีแสงเท่านั้นถึงจะชาร์จนะครับปกติผมก็ใช้ switching power supply เสริมด้วยอยู่แล้วตามที่เคยแนะนำไปรีวิวไปค่อนข้างหลายคลิปแล้วนะครับแล้วก็ max total charge current ก็คือสูงสุดของการชาร์จแบตเตอรี่เข้าไม่เกิน60แอมป์นะครับแบตเตอรี่ของผมมี2ก้อนเชื่อมต่อกันอยู่ขนานกันก็คือ120แอมป์กับ100แอมป์รวมกันเป็น220แอมป์ก็คิดประมาณ 0.4 ออกมาก็ประมาณ60แอมป์นะครับหรือจะน้อยกว่านี้ก็ได้นะคุณลองดูว่าของคุณเนี่ยไม่เกินเท่าไหร่นะครับเขาแนะนำว่าการชาร์จไม่ควรจะเกิน 40% ของความจุแบตทั้งหมดผมก็อาศัยคร่าวๆประเมินเอาคร่าวๆเท่านั้นเองนะครับ
แล้วก็ถัดไป Max Utility Charge Current ก็คือไฟบ้านครับถ้าไฟบ้านจำเป็นต้องชาร์จแบตก็ผมให้ชาร์จไม่เกิน2แอมป์แต่จริงๆผมมีสวิตชิ่งอยู่แล้วแบตเตอรี่ของผมไม่มีวันหมดนะครับแล้วก็แบตเตอรี่ไทป์เป็น user ก็คือแบตที่กำหนดเองนะครับถัดมาเป็น buck charging voltage ก็ผมเลือก 28.8 นะครับก็ตามนี้เลยนะแล้วก็ floating กรณีที่เป็นแบตตะกั่วนะครับก็ 28.6 แต่ของผมเป็นแบตลิเธียมฟอสเฟตก็อาจจะไม่ได้ใช้ค่าพวกนี้บางค่านะแล้วก็ low battery cut off ผมตั้งโลไว้ที่ 24 นะครับแต่ของผมไม่มีทางโลเพราะว่าผมเสริมไฟ DC แบตเตอรี่อยู่แล้วด้วย switching power supply ของผมตั้งโวลต์ต่ำสุดในระบบนะครับของแบตเตอรี่นะไว้ที่ 25.2 นะครับ 25.2 นะไม่ถึง 24 อยู่แล้วฉะนั้นพอถึง 25.2 switching power supply เขาจะเติมมาตลอดเวลาก็เป็นการดึงไฟจากไฟบ้านผ่าน switching มาขนานกับแบตเตอรี่ไปเลยนะครับอันนี้เคยทำคลิปไปแล้วนะครับแล้วก็ถัดไปครับ SBU กรณีที่ไฟบ้านกลับมาให้ชาร์จแบตที่โวลต์เท่าไหร่ 25.0 จริงๆก็เป็นไปไม่ได้ครับของผมไม่ต่ำกว่า 25 อยู่แล้วก็ตัวนี้ไม่มีผลอะไรนะครับถัดไปครับ comeback battery mode ก็คือเขาจะกลับมาใช้ไฟจากแบตเตอรี่ตอนแบตกี่โวลต์นะครับก็คือ 25.5 โวลต์นะครับจริงๆเงื่อนไขพวกนี้ของผมไม่มีผลเพราะว่าผมเสริมไฟแบตเตอรี่ตลอดเวลาด้วย switching power supply อยู่แล้วบางอย่างเนี่ยมองข้ามไปได้เลยแบตเตอรี่ equalization ก็ตามนี้ครับผมไม่ให้มีการ equalization นะเป็นการเหมือนคล้ายๆกับ defect bat หรือ maintenance bat ระบบอัตโนมัติของเขานะครับผมก็ตั้งค่าตามนี้มีคนแจ้งผมมาแล้วก็ถัดมาค่าของแบตเตอรี่ equalization voltage ก็เขาบอกว่าให้ตั้งค่าที่ 18.8 นะครับของผมก็ไม่มีทางเป็นไปได้นะครับแล้วก็ถัดมาแบตเตอรี่ equalize time นะครับก็คืออยู่ที่ 60 นาทีแต่ผมเนี่ยไม่เคยถึงตรงนี้สักทีนะครับแล้วก็แบตเตอรี่ equalize time out นะครับก็ตั้งเป็น 120 นาทีนะครับค่าเท่าเดิมนะครับแล้วก็แบตเตอรี่ equalization interval นะครับก็ทุกๆ30 วันตามที่เราเห็นไปแล้วอยู่ในหน้าจอ LCD บนตัวเครื่องนะครับแล้วก็สุดท้ายแบตเตอรี่ equalization activate immediately นะครับก็ผมตั้งเป็น prohibit ก็คือไม่ต้องนะครับก็ถึงเวลาเขาก็ทำเองบางค่าพวกนี้เป็นค่าแค่ตั้งเอาไว้กันเหนียวแต่จริงๆแล้วของผมจะมีวันเกิดขึ้นนะครับเนื่องจากผมใช้ switching power supply เสริมแบตเตอรี่อยู่แล้วแบตของผมจะขึ้นลงยังไงก็แล้วแต่จะไม่ต่ำกว่า 25.2 โดยประมาณนะครับฉะนั้นเงื่อนไขบางอย่างที่ผมตั้งเอาไว้ตรงนี้มันจะไม่เกิดนะครับนอกจากทุกอย่างจะดับหมดไฟบ้านดับแบตเตอรี่หมดอะไรประมาณนี้นะครับก็หวังว่าจะไม่มีกรณีนั้นเกิดขึ้นบ่อยๆนะครับก็ประมาณนี้ผมเอาค่าที่ผมตั้งเอาไว้แล้วใช้งานสมูทมาแนะนำนะครับก็ใช้งานมายาวๆเลยนะตอนนี้ผ่านไปประมาณ 4-5 เดือนแล้วทุกอย่างก็นิ่งๆดีนะครับแบตยังไม่เสื่อมระบบโซลาร์เซลล์ก็หมุนวนเวียนไปนะครับบางทีก็ถ้าแดดไม่มากแดดชาร์จแบตเตอรี่ได้ไม่เยอะก็ไฟจ่ายได้ประมาณถึงตี 3 ตี 4ก็กลับไปใช้ไฟจาก switching power supply จ่ายมาแล้วครับก็เสริมไฟนะครับไม่เสริมไม่ได้ครับของผมแผงน้อยนะครับแล้วก็แบตเตอรี่ไม่มากความจุไม่เยอะก็สามารถเก็บได้อยู่ที่ประมาณ220แอมป์เท่านั้นเองไม่เต็มด้วยนะครับก็ประมาณนี้ท่านใดที่มีคำถามคอมเมนต์ไว้ได้เลยเดี๋ยวผมจะรีบทดสอบแล้วมาตอบเพิ่มให้นะครับอันนี้ก็เป็นไอเดียจากอาชีพประจำบ้านไอเดียแบบง่ายๆนะครับพยายามที่จะไม่นำเสนอไอเดียละเอียดมากมายเดี๋ยวจะงงเดี๋ยวจะยุ่งยากไปเปล่าๆผมใช้เองผมก็เอานำเสนอไว้ให้นะครับเผื่อใครจะลองตั้งค่าตามผมนะผมใช้ดีแล้วก็นิ่งๆเลยปล่อยให้เขาทำงานวนไปนะครับก็มาสั้นๆเพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ